มีทางไปนะครับเรือว่าการด้วยครูครับเป็นผลงานของคอนเสิร์ตของโซลาวัฒนธรรมร้องมาเป็นร้องดนตรีสดนะพี่น้องเรื่องของงานแสดงที่เกย์ก่อนนะครับร้องไห้ทำไมเนี่ยลาก่อน3 วันกูตาย3 วันอย่าหลอกกันเลยก็จริงไม่เคยรักพี่รักจริงหมดหัวใจรักจริงแล้วติดทุกทีที่ช้ำมาทีจึงเป็นอย่างนี้พี่ก็ไม่ไหวให้อ่อนให้อ่อนที่อ่อนข้าเธอที่รอเดือดน้ำไม่เคยจะเปิดรักให้ต้องคอยต้องใส่หน้าดูยิ่งคบยิ่งอยู่ยิ่งตายแต่ตอนตัดใจพี่เอาจดหมายนั้นน้องส่งเก่งเขียนจดหมายหน้าจริงแต่จุดเกิดโจมแต่ผมเนื้อตัวกับรอยยิ้มไม่เคยให้โจทย์ใจจนโจทย์จริงๆเจ็บใจจากจริงจริงจะตัวอยากจะโจมสิ่งสับขาทัวที่มัวลงคลางอุตส่าห์ยิ่งจังยังจะคอยเลี้ยวหลบให้พี่ได้แต่แค่เงาให้เขาทั้งกอดทั้งโซมน้องจริงที่เขาร้องพี่คงไม่คบไม่จริงแต่ตาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับสอนรามน้ำเพชรขอให้กลับบ้านไปมีความสุขทุกท่านเลยนะครับขอโชคดีมีเงินล้านมีเงินใช้ทุกคนเลยนะครับผมเขียนจนไม่ได้จริงแท้แค่จุบยิ้มตัวโจมแก้มปุ๊บเนื้อตัวกับรอยยิ้มไม่เคยให้ตัวรอให้กระโจมจริงแท้เจ็บใจจากยิ้มจริงจะเป็นเพียงอยากจะโจมชิงฉับขาทัวที่มัวลงคลางอุตส่าห์จริงจังยังจะคอยเลี้ยวหลบให้พี่ได้แต่แค่เงาให้เขาทั้งกอดทั้งโตน้องจิ้มที่เขาร้องคงไม่โค้งไม่จิ้มแค่ตาน้องจิ้มที่เขาร้องคงไม่โค้งจิ้มแล้วแม่แก้วตาเราก็จะลาด้วยเพลงสุดท้ายนะครับขอให้เขาเจ้าภาพรวย